ช่วงนี้ทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามและความมหัศจรรย์บนน้ำตกตาดโตนที่จังหวัดชัยภูมิครับน้ำตกตาดโตนจังหวัดชัยภูมิในช่วงหน้าร้อนของทุกปีจะพบเห็นมีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทั้งในจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดใกล้เคียงเตรียมอุปกรณ์ในการเล่นน้ำไปเล่นน้ำตกเป็นจำนวนมากซึ่งอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนตั้งอยู่บนเทือกเขาภูแลนคาในเขตป่าสงวนแห่งชาติภูแลนคาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเนื่องจากได้รับน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำปะทาวซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านบนขึ้นไปภายในบริเวณน้ำตกจะมีแอ่งน้ำลำธารโขดหินเหมาะสำหรับเล่นน้ำในทุกฤดูกาลและมีพันไม้ธรรมชาติขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นและสวยงามและที่สำคัญในปีนี้ทางจังหวัดชัยภูมิได้จัดให้น้ำตกตาดโตนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนช่วงหน้าร้อนอีกด้วยและที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ท่านที่ไปเที่ยวอย่าลืมแวะไปที่แอ่งน้ำลำธารที่อยู่ด้านล่างของน้ำตกตาดโตนท่านจะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติคือสปาปลาจากธรรมชาติโดยนักท่องเที่ยวที่นั่งบนโขดหินแล้วหย่อนขาลงไปในน้ำอย่าเพิ่งตกใจเนื่องจากจะมีฝูงปลามาแทะเล็มตามขาให้ท่านแช่เท้าลงในน้ำที่มีปลาที่ไร้ฟันตัวเล็กๆคอยแทะเล็มบริเวณผิวหนังให้หลุดลอกซึ่งประโยชน์ของการทำสปาปลาการารูฟาทำความสะอาดผิวหนังเรียกว่ากระบวนการปลาบำบัดมีส่วนช่วยในการกำจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วออกไปช่วยลดปัญหากลิ่นเพราะปลาช่วยกำจัดแบคทีเรียและเชื้อราที่ข้อเท้าและมือกระตุ้นประสาทสัมผัสบริเวณเท้าและมือช่วยทำให้เท้านุ่มเนียนเป็นการพักผ่อนทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสร้างความสนุกสนานซึ่งถือได้ว่าน้ำตกตาดโตนยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้โดยจะได้บรรยากาศจากธรรมชาติและได้เล่นน้ำเย็นๆอีกด้วย